นั่นแหละแล้วก็อีกรอบนึงยกอีกรอบนึงแล้วก็พับเลยนั่นแหละนั่นแหละก็แปะตรงนี้ไอ้ก็ม้วนเองม้วนโอเคเสร็จแล้วใช่ไหมแปะปลายตรงนี้เสร็จแล้วก็แปะนี่เป็นโบยังเพราะว่าอะไรไอยังไม่ได้จัดเลย